ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัดเจนแบบนี้ก็ได้แค่คุยกันทุกวันแค่นั้นเองจะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้จำเป็นแล้วไม่ทันไรก็กลายเป็นจากคนที่พูดไม่เก่งต้องไปหาเรื่องคุยเพื่อให้เธอยิ้มได้อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดถึงตัวสนิทไปวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้น